คนที่พามาเยี่ยมและปลอบใจให้เธอบอกคำนั้นให้เธอลองบอกฉันว่ารักเธอคือใจกันและอยากรู้ว่าเธอเป็นคนเช่นไรอยากรู้เธอมาบอกว่าหายไปอยากรู้ทิศทางเธอมาเพื่อใครให้คำตอบกับฉันให้เธอบอกคำนั้นให้เธอลองบอกฉันว่ารักเธอเพียงใจอยากรู้ว่าเธอเป็นคนเช่นไรอยากรู้เธอมาบอกอยากรู้ที่เธอทำมานั้นเพื่อใครให้คำตอบกับฉันให้เธอบอกคำนั้นให้เธอลองบอกฉันว่า